อันนี้น่าจะตำไทยผม ตำไทยมีถั่วคุณแม่น้องเน็ตจะเอาไปลงชอบขาดคู่หนึ่งปะเนี่ยไม่ได้เลยนะไม่ได้เพราะ นี่ไงเอาผมไม่ขาดนี่นะกินอย่างนี้ได้ไม่ขาดนี่นะเดี๋ยวอาหารตามสั่งมาก็น่าจะให้มาการอาหารตามสั่งนี่เยอะบ้านใหญ่บ้านใหญ่ใครอ่ะกินใหม่เลย